ฟ้าหลังฝนค่ะเมื่อวานโอ้พายุลงหนักเลยไม่ได้นอนเลยมาได้ค่ะอาบแดดกันไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเนี่ยวันนี้จะไปเพาะไอ้อะไรนะตะไคร้ทอร์นาโดมาอย่างแรงเลยที่อื่นนะที่นี่ไม่ลมอย่างเดียวลมแรงสุดๆเลยค่ะโอ้ยจะหาที่ปลูกขอนั่งอาบแดดก่อนเดี๋ยวไปหาลงที่ปลูกตะไคร้โอ้แดดดีเหมือนจะไม่สบายไม่ได้นอนเนี่ย